ในโลกสมัยใหม่ความตายมักถูกมองว่าเป็นการสิ้นสุดเป็นสิ่งน่ากลัวเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจย้อนคืนแต่สำหรับหลายวัฒนธรรมโบราณและโดยเฉพาะในมุมมองทางอภิปรัชญาสาย New Age สำหรับการตื่นรู้ของมาเทียส เดอ สเตฟาโนความตายกลับถูกมองว่าเป็นสะพานไม่ใช่กำแพงเป็นประตูสู่การเปลี่ยนมิติไม่ใช่จุดสิ้นสุดของตัวตนยกตัวอย่างเช่นในวัฒนธรรมแอตแลนติสเมื่อ 12,000 ปีก่อนเมื่อมีเด็ก1 คนลืมตาขึ้นมาดูโลกจะมีหญิงชราผู้ทรงวัยวุฒิทำหน้าที่รับขวัญด้วยคำพูดว่ายินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่และยินดีต้อนรับสู่เส้นทางแห่งความตายคำกล่าวนี้ไม่ใช่คำสาปไม่ใช่คำดูหมิ่นชีวิตแต่มันคือบทเรียนแรกของการมีชีวิตอยู่ว่าเราทุกคนมาเพื่อเติบโตและเดินทางกลับบ้านเดิมแท้ในที่สุดความตายจากมุมมองของร่างกายคือการดิ้นรนของเซลล์ร่างกายมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้อยู่รอดไม่ใช่เพื่อตายโครงสร้างทุกอนูในร่างกายของเราตั้งแต่เซลล์ระบบภูมิคุ้มกันจนถึงกล้ามเนื้อสมองทำงานด้วยแรงผลักจากสัญชาตญาณของการมีชีวิตหรือ survival instinct เมื่อเราสูญเสียใครสักคนร่างกายเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาไปดีแล้วแต่รู้สึกว่าเราขาดชิ้นส่วนหนึ่งของตัวเองไปมันเหมือนการผ่าตัดเอาอวัยวะสำคัญส่วนหนึ่งออกไปโดยไม่มีคำอธิบายใดที่จะเทียบเคียงได้นี่คือเหตุผลที่ทำไมความโศกเศร้าจึงเป็นเรื่องสำคัญมันคือการยอมให้ร่างกายได้ปลดปล่อยพลังงานแห่งการสูญเสียเพื่อเตรียมตัวสำหรับการฟื้นฟูรูปแบบใหม่ของชีวิตเพราะถ้าไม่ร้องไห้ไม่เศร้าไม่เสียใจเซลล์จะเก็บทุกอย่างไว้ข้างในและจะสร้างความเจ็บป่วยในภายหลังดังนั้นการโศกเศร้าคือการปล่อยตัวตนเก่าออกไปเพื่อให้พื้นที่ใหม่ได้เกิดขึ้นความตายจากมุมจิตวิญญาณเปรียบได้กับเสียงที่เงียบระหว่างคำพูดมาเทียสอธิบายว่าหากมองจากมิติของจิตวิญญาณความตายไม่มีอยู่จริงสิ่งที่เราเรียกว่าความตายเป็นเพียงความเงียบที่เกิดระหว่างเสียงสองเสียงเป็นช่วงว่างระหว่างชีวิตหนึ่งกับอีกชีวิตหนึ่งและเช่นเดียวกับดนตรีที่ต้องมีความเงียบระหว่างโน้ตเพื่อให้เกิดจังหวะความหมายและความรู้สึกชีวิตก็ต้องมีความตายเพื่อให้ชีวิตมีความหมายเราสามารถพูดคุยได้ก็เพราะมีความเงียบความตายคือความเงียบที่เติมเต็มเสียงของชีวิตในระดับนี้จิตวิญญาณไม่มองว่าเกิดหรือตายเป็นสิ่งขัดแย้งแต่คือคลื่นลูกหนึ่งในมหาสมุทรแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งคือกระแสพลังงานนิรันดร์ที่กำลังสั่นสะเทือนไปในจักรวาลหลังความตายวิญญาณจะเข้าสู่มิติที่4ซึ่งไม่ใช่สวรรค์หรือนรกแต่คือพื้นที่ของความนิรันดร์ที่ไร้เวลาและไร้พื้นที่ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีที่ใดจะเรียกว่าบ้านมีเพียงความรู้สึกที่ถูกส่งออกไปเป็นพลังงานไปในทุกทิศทางหากใครจากไปด้วยความรักความเบาสบายเขาจะเคลื่อนไหวได้อย่างเสรีเดินทางข้ามมิติต่างๆได้ง่ายแต่ถ้าจากไปด้วยความกลัวความโกรธความเจ็บแค้นวิญญาณนั้นจะหนักและถูกยึดติดอยู่กับสถานที่เวลาหรือคนบางคนเป็นผีติดบ้านในมุมมองของจิตวิญญาณพลังแห่งความรักคือปัจจัยกำหนดเส้นทางหลังความตายมาเทียสกล่าวว่าสิ่งเดียวที่มีน้ำหนักจริงๆหลังจากเราตายไม่ใช่สิ่งของหรือชื่อเสียงแต่คือเรารักได้มากแค่ไหนรักคนใกล้ตัวรักตัวเองรักสิ่งมีชีวิตรักจักรวาลเพราะพลังแห่งความรักคือแรงสั่นสะเทือนสูงที่สุดในจักรวาลคนที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไขจะมีเส้นทางที่เบาและเป็นอิสระวิญญาณของเขาสามารถเดินทางข้ามมิติได้โดยไม่ต้องกลับมาเกิดเร็วๆนี้รักให้มากที่สุดคือการปูเส้นทางแห่งแสงในชีวิตหน้ามีความตายอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องหยุดหายใจแต่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงลึกซึ้งเช่นกันมาเทียสเรียกสิ่งนี้ว่าการตายเทียมก่อนตายจริงหรือ Ego Death การเปลี่ยนแปลงความเชื่อการสละอัตลักษณ์เก่าการเลิกคบคนบางกลุ่มการเปลี่ยนวิถีชีวิตเช่นการถือศีลการกินเจการอยู่ในความเงียบการเข้าป่าหรือการแยกตัวจากสังคมชั่วคราวสิ่งเหล่านี้คือรูปแบบของความตายเชิงพฤตินัยที่ทำให้จิตวิญญาณคืนสติ
เมื่อคุณได้ตายจากตัวตนเดิมคุณจะเริ่มรู้ว่าใครเป็นผู้ที่ยังอยู่หลังความตายนั้นและนั่นแหละคือคุณตัวจริงเช่นในวัฒนธรรมแอตแลนติสการตายคือการกลับสู่ความเป็นเอกภาพทุกคนที่เสียชีวิตจะถูกส่งด้วยความตั้งใจไม่ใช่ด้วยความเรียกร้องให้เขากลับมาการร้องไห้คิดถึงหรือพยายามสื่อสารกับวิญญาณอาจทำให้เขาติดอยู่หรือหลงทางอยู่ในมิติที่ 4ไม่สามารถก้าวต่อไปได้สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้คือการร้องเพลงที่มีพลังสั่นสะเทือนแห่งความรักเพื่อส่งวิญญาณจุดเทียนเพื่อให้แสงนำทางพร้อมอธิษฐานขอให้เขาไปสู่แสงสว่างกล่าวคำอำลาอย่างสงบด้วยความรักจงจำไว้ว่ายิ่งเรายึดติดจิตวิญญาณคนที่เรารักยิ่งไปต่อไม่ได้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ